มาชมบรรยากาศ อ้าววิดีโอ วิดีโอ อ้าว บรรยากาศของการกินอาหารนอกบ้านนะครับ เงียบสงบจ้ะ เงียบสงบมากครับกินไกลนะครับวันนี้มากินถึงจันทบุรีครับขับรถ4 ชั่วโมงมา เพื่อมากินปลากระพง เอาเพื่อกันไหม